ถ้าฉันบอกว่าหน่วยวัดที่ดินเอเคอร์ที่เราได้ยินในหนังฝรั่งไม่ได้มาจากนักคณิตศาสตร์แต่มาจากวัวคู่หนึ่งกับคันไถไม้เธอจะเชื่อไหมคะ เดี๋ยวก่อนครับ วัวเหรอ ผมนึกว่ามันคืออะไรที่ซับซ้อนกับ1เอเคอร์เท่ากับ 43,560 ตารางฟุต ตัวเลขที่ฟังดูเหมือนคำนวณมาจากนาซาอะไรแบบนั้น นั่นละค่ะ ประเด็นคือมันไม่ใช่เลย 43,560 ฟุตกำลังสองไม่ได้มาจากสมการ แต่จากแรงของวัวล้วนๆ เอาเริ่มงงแล้วครับ เล่ามาเลยครับว่ามันเริ่มยังไง ย้อนไปยุคกลางของอังกฤษคำว่า acre มาจากภาษาเก่าคำว่า acer แปลว่าทุ่งโล่งหรือถ้าจะให้ตรงหน่อยคืองาน1 วันของวัวคู่หนึ่ง หมายถึง1เอเคอร์คือพื้นที่ที่วัว2ตัวไถได้หมดใน1วันเหรอครับ ใช่เลย แต่เพราะแต่ละวันแต่ละดินไม่เหมือนกัน บางวันดินนุ่มไถง่ายก็ไถได้เยอะ บางวันดินเหนียววัวเหนื่อยไถได้แค่นิดเดียว ดังนั้นในตอนแรกเอเคอร์ไม่ได้มีขนาดตายตัว แต่คือหน่วยวัดแรงงานตั้งหาก โอ้โห หน่วยวัดที่มีเหงื่อวัวผสมอยู่ แล้วต่อมาชาวนาก็เริ่มอยากมีมาตรฐาน จะได้ไม่เถียงกันเวลาแบ่งที่ เลยออกกติกาว่า 1 แปลงไถมาตรฐานต้องมีความยาว 1 เฟอร์ลอง กับความกว้าง 4 รอด เฟอร์ลองคืออะไรนะครับ มาจากคำว่า furrow long หรือร่องไถยาว 1 รอบที่วัวลากได้ก่อนต้องพัก ระยะนี้อยู่ที่ 660 ฟุต ส่วนรอดก็คือไม้กระทุ้งวัวที่ใช้คุมวัวนั่นแหละ ยาว 16.5 ฟุต เลยเอา 4 รอดมาวางต่อกันเท่ากับ 66 ฟุต แล้วพอคูณกัน 660 คูณ 66 ก็ได้ ใช่ค่ะ 43,560 ตารางฟุต เป๊ะๆ นั่นคือที่มาของตัวเลขแปลกๆ นั่นเอง โห คณิตศาสตร์จากคอกวัว ใช่ค่ะ แล้วรูปที่ดินยุคนั้นจะยาวและแคบ อัตราส่วนประมาณ 10:1 เพราะจะได้ไถยาวไม่ต้องเลี้ยวคันไถบ่อย ประหยัดแรงวัวสุด แต่ผมเคยได้ยินว่ามันมีเครื่องมืออะไรสักอย่างชื่อโซ่กันเทอร์ ๆ ถูกต้องเลยค่ะ ปี 1620 นักคณิตศาสตร์อังกฤษเอ็ดมันด์กันเทอร์ ประดิษฐ์สิ่งที่ชื่อกันเทอร์เชน โซ่วัดที่ยาว 66 ฟุตพอดี เท่ากับ 4 รอด และแบ่งออกเป็น 100 ข้อเท่ากัน 100 ข้อ หมายถึง เขากำลังเชื่อมระบบเก่าที่อิงเลข 4 เข้ากับระบบใหม่ฐาน 10 ของยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์เลยสินะครับ ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าความยาว 1 เอเคอร์เท่ากับ 10 โซ่ ความกว้างเท่ากับ 1 โซ่พอดี ดังนั้น 1 เอเคอร์เท่ากับ 10 ตารางโซ่ หรือ 10 square chains มันเลยคำนวณง่ายมาก และถูกล็อกให้กลายเป็นกฎหมายใช้ทั่วจักรวรรดิอังกฤษ จากแรงวัวสู่คณิตศาสตร์ในโซ่เหล็ก นี่มันวิวัฒนาการของหน่วยวัดแบบ evolution แท้ๆ ขณะเดียวกัน อีกฝากหนึ่งของยุโรป ฝรั่งเศสกำลังปวดหัวกับหน่วยวัดพันแบบในแต่ละเมือง จนถึงขั้นมีฟุตของขุนนาง ฟุตของกษัตริย์ ฟุตของชาวบ้าน ฟังดูวุ่นกว่ารถติดในกรุงเทพอีกนะครับ เลยเกิดการปฏิวัติหน่วยวัดขึ้น พร้อมกับการปฏิวัติฝรั่งเศส คศ 1790 พวกนักวิทยาศาสตร์ยุคนั้นอยากสร้างระบบใหม่ที่อิงเหตุผล ธรรมชาติและเป็นสากล เลยได้ออกมาเป็นเมตร กรัม วินาที โดยนิยามเมตรจากระยะทาง 1/10 ล้านของเส้นจากขั้วโลกเหนือถึงเส้นศูนย์สูตร โห เทียบกับเอเคอร์ที่อิงแรงวัวนี่คืออีกสุดขั้วเลย จากคันไถถึงจักรวาล ใช่ค่ะ นี่แหละคือการปะทะกันของสองปรัชญา ระบบที่เติบโตจากชีวิตคน กับระบบที่ออกแบบจากสมองมนุษย์ แล้วตารางเมตรที่เราใช้กันทุกวันนี้ เกี่ยวข้องยังไงกับเฮกตาร์ เฮกตาร์ เฮกแทร์ คือ 100 คูณ 100 เมตร เท่ากับ 10,000 ตารางเมตร หรือประมาณ 2.47 เอเคอร์ ถูกสร้างขึ้นให้ใช้แทนเอเคอร์ในการวัดที่ดิน พูดง่ายๆ คือจะมาแทนเอเคอร์ แต่ดันแทนได้ไม่ 100% เพราะอเมริกายังดื้อใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วเขามีเหตุผลด้วยนะ เพราะมันเกี่ยวกับ 3 แรงเฉื่อยใหญ่ของประวัติศาสตร์ ว่ามาเลยครับ อยากรู้ว่าทำไมประเทศยักษ์ถึงไม่ยอมเปลี่ยน
แรงแรกแรงเฉื่อยทางกฎหมาย เพราะโซ่กันเตอร์ถูกใช้สำรวจที่ดินอเมริกาเหนือทั้งหมด เอกสารโฉนด และแผนที่หลายร้อยล้านฉบับ ถูกเขียนเป็นเอเคอร์หมด การเปลี่ยนระบบเท่ากับต้องรื้อกฎหมายทั้งประเทศ เหมือนจะเปลี่ยนซอฟต์แวร์โดยที่ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในฟอร์แมตเก่า แรงที่ 2 แรงเฉื่อยทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมของอเมริกาและอังกฤษ สร้างบนหน่วยนิ้ว ฟุต ปอนด์หมด จะเปลี่ยนทีต้องเปลี่ยนสกรู รางรถไฟและคู่มือทุกเล่ม ต้นทุนรีแบรนด์ทั้งประเทศใครจะจ่าย และสุดท้าย แรงเฉยทางวัฒนธรรมและการเมือง ช่วง 1970 รัฐบาลพยายามผลักระบบเมทริก แต่เจอดราม่าวอเตอร์เกต คนไม่เชื่อใจรัฐ เลยต่อต้าน แถมมองว่าระบบเมทเป็นของฝรั่งเศส ไม่อเมริกันพอ นี่สินะครับ ความภูมิใจแห่งฟุตปอนไมเอเคอร์อเมริกันสไตล์ ทุกวันนี้อเมริกาเลยอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าระบบผสมผสานหรือ metrical bilingualism ใช้เมตรกิโลกรัมในวงการวิทยาศาสตร์ แต่ยังใช้ฟุตเอเคอร์ในชีวิตประจำวัน เหมือนเราที่พูดทั้งไทยอังกฤษ แต่บางคำยังติดไร่งานตารางวาอยู่เลย ใช่ค่ะ เพราะหน่วยวัดมันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือร่องรอยของวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ทิ้งไว้ เอเคอร์เลยไม่ใช่แค่ 43,560 ฟุตควา แต่มันคือฟอสซิลที่มีชีวิตของแรงงาน วัว คันไถ นักคณิตศาสตร์ และนักการเมือง ทั้งหมดรวมอยู่ในหน่วยเดียว สรุปแล้วเอเคอร์กับตารางเมตรไม่ได้แข่งกันว่าใครถูกกว่า แต่มันสะท้อนว่ามนุษย์แต่ละยุควัดโลกด้วยสายตาแบบไหนมากกว่า วัดด้วยแรงวัว หรือวัดด้วยเหตุผลทางจักรวาล สุดท้ายก็เพื่ออย่างเดียวทำความเข้าใจโลกนี้ให้ดีขึ้นนั่นเองครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ